เรียนรู้การใช้งาน For Account แบบเต็มรูปแบบนักธุรกิจมือใหม่ที่ทดลองใช้งานแล้วดูคลิปนี้จบใช้งานเป็นแน่นอนค่ะเริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่หน้าเว็บไซต์ foraccount.com นะคะจากนั้นกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะแล้วก็ล็อกอินด้วยอีเมลกับรหัสผ่านที่เราสมัครไว้ได้เลยนะคะเมื่อล็อกอินเข้ามาที่หน้าแรกจะเจอกับหน้าแดชบอร์ดค่ะหน้านี้จะเป็นกราฟสรุปยอดขายและค่าใช้จ่ายของบริษัทเรานะคะซึ่งข้อมูลที่แสดงอยู่ก็จะดึงมาจากเอกสารที่เราคีย์ไปในระบบให้อัตโนมัติเลยค่ะมีทั้งกราฟโดนัทกราฟแท่งและกราฟเส้นรวมถึงสรุปยอดค้างรับค้างจ่ายให้เราเช็คจากหน้านี้ได้นะคะก่อนเริ่มนะคะไมค์ก็จะขอมาอธิบายเรื่องของเอกสารขายกันก่อนค่ะผู้ประกอบการมือใหม่ไมค์จะขออนุญาตแบ่งออกเป็น2ประเภทธุรกิจหลักๆดังนี้นะคะนั่นก็คือธุรกิจแบบบริการและธุรกิจแบบซื้อมาขายไปนั่นเองค่ะซึ่ง2ธุรกิจนี้จะมีจุดในการออกเอกสารที่แตกต่างกันค่ะยิ่งถ้าบริษัทไหนที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วก็จะมีจุดในการออกใบกำกับภาษีที่แตกต่างกันไปด้วยค่ะซึ่งเอกสารขายทั้งหมดก็จะมีดังนี้ใบเสนอราคาก็ตามชื่อเลยนะคะก็คือใบที่เอาไว้แจ้งราคาให้กับผู้ที่สนใจซื้อว่าสินค้าหรือบริการที่เราขายตกลงแล้วมีจำนวนเท่าไหร่ราคากี่บาทและมีดิวเดตการเสนอราคานี้ถึงวันไหนเป็นต้นค่ะถัดมาใบวางบินค่ะใบวางบินจะใช้สำหรับเป็นการเรียกเก็บเงินเมื่อถึงระยะเวลาการเก็บเงินของแต่ละงวดนั้นๆเหมาะกับธุรกิจที่มีการแบ่งชำระเงินเป็นหลายๆงวดนะคะต่อมาคือใบแจ้งหนี้ค่ะก็จะคล้ายๆกับใบวางบินแต่ใบแจ้งหนี้จะเป็นการออกเพื่อแจ้งค่าสินค้าหรือบริการของเราเหมือนรายละเอียดจากใบเสนอราคามาทำข้อตกลงอีกครั้งว่าสรุปแล้วลูกค้าจะต้องจ่ายเงินเราเท่าไหร่นั่นเองค่ะอีกเอกสารสำคัญก็คือใบกำกับภาษีค่ะซึ่งเอกสารนี้คนที่จดแวตทุกคนต้องออกในทุกครั้งที่ได้รับรายได้นะคะเพื่อแสดงมูลค่าของสินค้าหรือบริการที่เราคิดกับลูกค้าและภาษีที่เรียกเก็บเพิ่มจากราคาสินค้าหรือค่าบริการที่เรียกเก็บจากลูกค้านั่นเองค่ะสุดท้ายก็คือใบเสร็จรับเงินค่ะก็ตามชื่อเลยนะคะว่าเป็นเอกสารที่ออกหลังจากได้รับเงินจากลูกค้าเพื่อเป็นการยืนยันการจ่ายเงินของลูกค้าค่ะว่าเราได้รับเงินแล้วนะจากช่องทางใดวันที่เท่าไหร่นั่นเองนะคะทีนี้ก็พอจะเข้าใจคอนเซปต์คร่าวๆของเอกสารที่ได้กล่าวไปแล้วนะคะทีนี้เรามาต่อกันที่ขั้นตอนการออกเอกสารของแต่ละธุรกิจที่ได้กล่าวไปข้างต้นกันนะคะสำหรับธุรกิจแบบบริการนะคะโดยส่วนใหญ่แล้วเมื่อลูกค้ามีการติดต่อขอใช้บริการเข้ามาเราก็จะต้องมีการออกใบเสนอราคาให้ก่อนค่ะจากนั้นพอลูกค้าตกลงอนุมัติข้อเสนอนี้แล้วก็ให้ทำการวางบิลหรือแจ้งหนี้เพื่อเป็นการบอกลูกค้าว่าต้องจ่ายเงินแล้วนะอาจจะมีการกำหนดเครดิตวันให้กับลูกค้าก็ได้ค่ะว่าจะต้องจ่ายเงินภายในวันไหนสุดท้ายพอลูกค้าจ่ายเงินมาก็ต้องออกเป็นใบกำกับภาษี/ใบเสร็จรับเงินค่ะจุดนี้แหละค่ะสำหรับคนที่จดแวตแล้วเรียกว่าจุดรับผิดทางภาษียิ่งถ้าคนไหนออกใบกำกับภาษีแล้วก็ต้องมีการอัปเดตการชำระเงินของลูกค้าด้วยนะคะว่าเขามาชำระวันที่เท่าไหร่ในช่องทางไหนค่ะต่อมาธุรกิจแบบซื้อมาขายไปนะคะจริงๆแล้วก็สามารถเริ่มจากใบเสนอราคาเหมือนกันได้ค่ะจากนั้นพอลูกค้าตกลงเราก็ต้องมีการส่งของใช่ไหมคะดังนั้นก็ต้องมีการออกเป็นใบส่งสินค้า/ใบแจ้งหนี้/ใบกำกับภาษีค่ะพอลูกค้าได้รับของและจ่ายเงินมาก็ค่อยออกเป็นใบเสร็จรับเงินให้กับลูกค้าเท่านี้ก็จบขั้นตอนแล้วค่ะถ้าสังเกตนะคะใบกำกับภาษีหรือจุดรับผิดทางภาษีของธุรกิจซื้อมาขายไปจะเกิดขึ้นตอนส่งสินค้าซึ่งจะแตกต่างจากธุรกิจบริการที่เกิดขึ้นตอนที่ชำระเงินค่ะพอเรารู้แบบนี้แล้วนะคะงั้นเรามาเริ่มตั้งค่าโปรแกรมบัญชีออนไลน์ For Account กันเลยดีกว่าค่ะก่อนที่เราจะเริ่มใช้งานเราควรตั้งค่าสิ่งที่จำเป็นเพื่อให้เริ่มใช้งานได้ก่อนนะคะซึ่งเมื่อเข้ามาในโปรแกรมแล้วนะคะให้ไปที่เมนูการตั้งค่ารูปฟันเฟืองนี้เลยค่ะตรงนี้จะเป็นศูนย์รวมการตั้งค่าทุกอย่างของระบบเลยนะคะก่อนที่เราจะเริ่มสร้างเอกสารให้มาใส่โลโก้และตายางของบริษัทกันก่อนค่ะโดยขนาดภาพที่แนะนำไม่ควรเกิน 1,400 คูณ 300 พิกเซลค่ะและขนาดไม่เกิน 3 MB พร้อมตั้งเป็นไฟล์ PNG หรือ JPEG ก็ได้นะคะอัปโหลดมาแล้วก็บันทึกข้อมูลได้เลยค่ะส่วนถัดมาที่จำเป็นอีกส่วนก็คือเลขรันและการปรับแต่งค่ะให้เรามาเลือกที่รูปแบบการรันเลขของบริษัทเราว่าต้องการรันแบบไหน
หรือจะมาเลือกหัวเอกสารที่จำเป็นในบริษัทก็มาปรับตรงนี้ได้นะคะ อย่างที่ได้อธิบายไปก่อนหน้านี้เราสามารถปรับหัวเอกสารตามธุรกิจของเราได้ค่ะเช่นเป็นธุรกิจซื้อมาขายไปเอกสารใบกำกับภาษีก็จะต้องแยกกับใบเสร็จรับเงินคือเปลี่ยนเป็นใบส่งสินค้า/ใบแจ้งหนี้/ใบกำกับภาษีและแยกใบเสร็จเป็นแบบนี้ค่ะแต่ถ้าเป็นธุรกิจบริการก็ให้เปลี่ยนใบกำกับภาษีเป็นใบกำกับภาษี/ใบเสร็จรับเงินแบบนี้ค่ะพร้อมทั้งสามารถเปลี่ยนสีของเอกสารตาม CI ของบริษัทก็ได้โดยกดที่รูปดินสอนี้นะคะและสำหรับใครที่อยากปรับท้ายเอกสารให้ตรงกับที่ต้องการก็สามารถกดลูกเฟืองนี้นะคะเช่นตรงใบสั่งซื้ออยากกำหนดเองจากผู้ขายเป็นผู้จัดส่งหรือ vendor ก็พิมพ์เข้าไปแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะพอแก้ไขทุกอย่างแล้วก็เลื่อนไปที่ด้านมุมขวาบนแล้วกดบันทึกด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งที่คิดว่าหลายธุรกิจจำเป็นก็คือเรื่องของสกุลเงินค่ะเราสามารถเปิดใช้งานฟังก์ชันนี้และเพิ่มสกุลเงินอื่นๆที่เราใช้งานได้เช่น US ดอลลาร์ก็เพิ่มเข้าไปได้เลยนะคะหรือถ้ามีสกุลเงินอื่นก็เพิ่มเข้าไปได้ไม่จำกัดเลยค่ะแต่อย่าลืมเมื่อเพิ่มเสร็จแล้วก็ต้องกดบันทึกข้อมูลด้วยนะคะอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับธุรกิจซื้อมาขายไปนะคะสามารถเพิ่มคลังสินค้าอื่นๆได้จากเมนูคลังสินค้านี้ค่ะซึ่งจะแยกออกจากคลังหลักนะคะถ้าใครมีคลังเดียวก็ไม่ต้องเพิ่มเข้าไปก็ได้ค่ะวิธีทำก็เพียงแค่เรากดปุ่มสร้างใหม่นี้ค่ะแล้วก็ระบุชื่อคลังสินค้าเข้าไปเช่นคลังสีลมรหัสคลังสินค้าถ้าใครมีก็ระบุได้นะคะที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ระบุคร่าวๆไว้ก็ได้ค่ะแล้วก็มาระบุชื่อผู้ดูแลคลังที่นี่นะคะเช่นคุณหญิงอีเมลอะไรเบอร์โทรอะไรก็ระบุเป็นข้อมูลได้เลยค่ะถัดมาเป็นส่วนสำคัญมากๆเลยค่ะก็คือการตั้งค่าธุรกิจนั่นเองระบบจะป๊อปอัพให้ไปอีกหน้าให้เรามาใส่ประเภทธุรกิจเลือกว่าจดแวตแล้วหรือยังและกรอกชื่อที่อยู่ของธุรกิจตามช่องนี้นะคะภาษาอังกฤษก็สามารถเพิ่มได้แค่ติ๊กตรงนี้แล้วใส่ข้อมูลได้เลยค่ะก็มาตั้งค่าที่อยู่ตรงนี้ได้นะคะเรียบร้อยแล้วกดบันทึกด้านบนได้เลยค่ะส่วนถัดมาก็คือช่องทางการเงินค่ะเราสามารถเพิ่มบัญชีต่างๆที่ใช้ในบริษัทได้ตามนี้เลยตัวอย่างเช่นบัญชีธนาคารก็ให้มากรอกชื่อธนาคารเลขที่บัญชีสาขาธนาคารชื่อบัญชีแล้วก็มาเลือกประเภทบัญชีจากนั้นกดบันทึกและปิดได้เลยค่ะหรืออีกส่วนที่แต่ละธุรกิจมักจะมีก็คือบัตรเครดิตจ่ายที่เอาไว้ใช้จ่ายในบริษัทค่ะเราสามารถเพิ่มบัตรเครดิตของธุรกิจไว้ได้เพียงแค่ระบุธนาคารของบัตรที่ถืออยู่เลขที่บัตร4ตัวท้ายชื่อผู้ถือบัตรก็ควรจะเป็นชื่อบริษัทของเราใช่ไหมคะชื่อบัตรก็ควรจะระบุว่าบัตรนี้เราเอาไว้ใช้ทำอะไรค่ะวงเงินของบัตรเป็นเท่าไหร่วันสรุปรอบบัญชีก็คือวันรอบบินของบัตรที่จะเรียกเก็บวันไหนก็จะมีให้เลือกนะคะและสุดท้ายคือวันครบกำหนดว่าจ่ายเงินได้ถึงวันไหนค่ะพอใส่แล้วก็กดบันทึกได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการเงินตรงนี้นะคะจะเป็นทุกช่องทางการเงินที่บริษัทของเรามีค่ะโดยบัญชีธนาคารสามารถเพิ่มเข้ามาได้อย่างไม่จำกัดนะคะแต่จะต้องเป็นบัญชีเฉพาะที่ใช้สำหรับบริษัทของเราเท่านั้นค่ะบัญชีของลูกค้าหรือซัพพลายเออร์ไม่ควรบันทึกไว้ตรงนี้นะคะรวมไปถึงบางคนมีช่องทางการรับเงินออนไลน์อื่นเช่นการรับเงินจากอีคอมเมิร์ซก็สามารถนำมาบันทึกไว้ในนี้ได้เช่นกันค่ะตั้งค่าส่วนต่อมาคือการตั้งค่าผู้ใช้งานซึ่งจะเป็นข้อมูลส่วนตัวของเราค่ะเราสามารถกรอกชื่อนามสกุลเบอร์โทรและอีเมลของเราเพื่อให้ระบุตอนออกเอกสารได้เลยนะคะรวมถึงหน้าไฟล์ลายเซ็นเพื่อเวลาออกเอกสารจะได้แสดงขึ้นมาได้ด้วยค่ะซึ่งไฟล์ลายเซ็นแนะนำให้ทำพื้นหลังโปร่งใสทำไฟล์เป็น PNG และครอปตัดให้ชิดขอบภาพที่สุดก่อนอัปโหลดด้วยนะคะเสร็จแล้วก็กดบันทึกได้เลยค่ะแล้วทั้งหมดนี้นะคะก็คือการตั้งค่าระบบที่ควรจะตั้งค่าไว้ก่อนที่จะเริ่มใช้งานระบบนะคะจริงๆแล้วสามารถตั้งค่าอื่นๆที่ละเอียดกว่านี้ได้ค่ะแต่ถ้าใครตั้งค่าครบตามที่ไมค์บอกไปเมื่อสักครู่นี้เท่านี้ก็เพียงพอแล้วค่ะทีนี้ก็เริ่มเข้าโปรแกรมเพื่อเริ่มทำเอกสารกันเลยดีกว่าค่ะในหน้าโปรแกรมแถบซ้ายมือนี้นะคะจะเป็นแถบเมนูให้เราเลือกทำเอกสารต่างๆค่ะเริ่มที่ทำเอกสารขายเอกสารซื้อเอกสารค่าใช้จ่าย
เมนูสินค้า สมุดรายชื่อ รายงาน และฟังก์ชันบริหารบัญชีค่ะ และด้านล่างอีก 4 เมนูก็คือ เมนูแจ้งเตือนที่จะมีสรุปประจำสัปดาห์และแจ้งเตือนเรื่องต่างๆจากระบบนะคะ ถัดมาจุด 9 จุดตรงนี้คือเมนูลัดที่เลือกไปฟังก์ชันอื่นๆไม่ว่าจะเป็น Payroll หรือ Auto Key นะคะ ถัดลงมาอีกคือเมนูการตั้งค่าค่ะซึ่งจะรวมการตั้งค่าทุกอย่างไว้ในนี้เลยนะคะและสุดท้ายคือปุ่มโปรไฟล์ของเรานั่นเองค่ะก็สามารถกดออกจากระบบหรือเปลี่ยนไปเป็น Account อื่นได้จากปุ่มนี้เลยค่ะฉะนั้นถ้าเราต้องการเอกสารขายก็ให้คลิกที่เมนูเอกสารขายตรงนี้ค่ะก็จะเจอกับเอกสารที่เราได้ตั้งค่าหัวเอกสารไว้ตอนแรกนะคะซึ่งเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งค่าให้เป็นแบบธุรกิจซื้อมาขายไปก็จะมี 4 เอกสารหลักๆตามนี้นะคะทีนี้เราลองมาสร้างเอกสารใบเสนอราคาพร้อมกันดูค่ะเมื่อต้องการสร้างเอกสารให้เรากดปุ่มสร้างใหม่สีเขียวนี้นะคะก็จะมาเจอกับหน้ากรอกเอกสารแบบนี้แล้วเราก็มาเริ่มที่รายละเอียดของลูกค้าตรงนี้กันเลยค่ะถ้าเราไม่มีชื่อลูกค้ามาก่อนสามารถกดเพิ่มรายชื่อผู้ติดต่อตรงนี้ได้เลยหรือค้นจากฐานข้อมูลกรมสรรพากรก็ได้นะคะโดยพิมพ์แค่ชื่อบริษัทของลูกค้าหรือใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษีไปก็ได้เช่นกันค่ะสมมุติเราจะเพิ่มรายชื่อมาใหม่ก็มาเลือกประเภทว่าเป็นนิติบุคคลหรือบุคคลธรรมดาค่ะที่ตั้งอยู่ที่ไทยหรือต่างประเทศแล้วก็มาใส่ชื่อธุรกิจของลูกค้านะคะและที่อยู่และรหัสไปรษณีย์ของเขาค่ะใส่เลขที่ผู้เสียภาษีและเลือกว่าเป็นสำนักงานใหญ่หรือสาขาค่ะผู้ติดต่อกับเราคือใครอีเมลอะไรและเบอร์ของเขาก็ระบุไว้ได้นะคะระบุเสร็จแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะมีข้อมูลลูกค้าแล้วต่อมาเป็นในส่วนของวันที่ค่ะระบบจะ default ให้เป็นวันที่ปัจจุบันซึ่งเราสามารถเปลี่ยนวันที่ในกรณีที่เราต้องการออกเอกสารย้อนหลังได้ด้วยนะคะและเราสามารถใส่เครดิตวันให้ลูกค้าในช่องนี้ได้ค่ะสมมุติ30 วันระบบก็จะคำนวณวันครบกำหนดชำระให้ด้วยค่ะถัดมาในส่วนของสกุลเงินที่เราตั้งค่าไว้เมื่อกี้เราสามารถเลือกสกุลเงินอื่นๆได้จากตรงนี้นะคะโดยระบบจะดึงอัตราแลกเปลี่ยนจากธนาคารแห่งประเทศไทยให้อัตโนมัติด้วยค่ะในส่วนการตั้งราคากิจการที่มีการจดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วสามารถเลือกราคาสินค้าและบริการได้ว่าเป็นราคาที่รวมภาษีหรือยังไม่รวมภาษีตรงนี้ได้เลยนะคะซึ่งหากเลือกว่าราคาไม่รวมภาษีด้านล่างจะมีให้ติ๊กภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% ที่สามารถผลักภาระนี้ให้ผู้ซื้อเป็นคนจ่ายแทนได้ค่ะถัดมาในฝั่งของโปรเจกต์และรายละเอียดสามารถระบุไว้เพื่อดูรายงานกำไรขาดทุนตามโปรเจกต์ได้ด้วยนะคะแต่ถ้าไม่มีก็ข้ามได้ค่ะแล้วก็มาเลือกสินค้าที่เราขายกันนะคะถ้ายังไม่มีรายการสินค้าเราสามารถกดเพิ่มรายการสินค้าจากหน้านี้ได้ค่ะเช่นเราจะขายสินค้าแบบนับสต็อกก็เลือกประเภทก่อนนะคะแล้วก็มาใส่ข้อมูลในส่วนของชื่อสินค้าเช่นเราขายปากกาน้ำเงินรหัสสินค้าอะไรก็ระบุไปค่ะหมวดหมู่ก็สามารถเพิ่มได้เลยนะคะถัดมาเป็นหน่วยหลักค่ะแนะนำให้ใส่เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสินค้าเอาไว้นะคะอย่างปากกาก็คือด้ามใช่ไหมคะเลขบาร์โค้ดถ้ามีก็ใส่ได้ถ้าไม่มีก็ข้ามได้เลยค่ะเลื่อนลงมาด้านล่างจะมีข้อมูลการขายนะคะขายราคากี่บาทราคานี้รวมแบตแล้วหรือยังก็เลือกได้ค่ะรายละเอียดสินค้ามีอะไรบ้างเช่นปากกาน้ำเงินลูกลื่น1มิลลิเมตรเขียนง่ายเขียนลื่นเป็นต้นค่ะราคาซื้อเราซื้อมากี่บาทรวมแบตแล้วหรือยังก็เลือกได้เช่นกันนะคะถัดมาไฮไลท์อยู่ตรงนี้ค่ะเราสามารถเพิ่มหน่วยสินค้าอื่นเข้ามาได้ด้วยนะคะโดยการเปิดโทเค็นตรงนี้ค่ะและเพิ่มหน่วยเข้ามาได้เลยนะคะเช่นกล่องหนึ่งมีกี่ด้ามราคาขายเท่าไหร่ราคาซื้อเท่าไหร่ก็ระบุได้เลยค่ะถัดมาก็เป็นเรื่องของตั้งค่ายอดเริ่มต้นค่ะเราสามารถระบุยอดสินค้าในคลังไว้ก่อนว่าณตอนนี้เรามีสินค้าอยู่เท่าไหร่นะคะเช่นหลังบ้านมีอยู่ 1,000 ด้ามราคาต่อหน่วยอยู่ที่15 บาทเป็นต้นค่ะสุดท้ายก็คือเรื่องของการกำหนดผังบัญชีนะคะเบื้องต้นระบบจะเลือกไว้ให้แล้วแต่เราสามารถเลือกบัญชีรายได้และค่าใช้จ่ายของสินค้านี้ได้ด้วยค่ะพอเราเพิ่มข้อมูลอะไรหมดแล้วก็กดบันทึกสินค้าได้เลยนะคะนี่ค่ะ
พอมีสินค้ามาแล้วถัดมาก็ใส่จำนวนค่ะว่าเราจะเสนอราคาให้กับลูกค้าจำนวนเท่าไหร่ข้อมูลเบื้องต้นก็จะมีประมาณนี้เราก็กดบันทึกเอกสารได้เลยนะคะเราลองกดพิมพ์เอกสารดูใบเสนอราคาก็จะมีหน้าตาแบบนี้ค่ะจะแชร์ให้ลูกค้าก็แค่กดปุ่มแชร์นี้ค่ะโดยจะส่งอีเมลหรือจะ Copy ลิงก์เอกสารนี้ส่งให้ลูกค้าก็ได้เช่นกันนะคะโอเคค่ะเราก็ได้ใบเสนอราคามาแล้วนะคะหากลูกค้าอนุมัติเราก็แค่เปลี่ยนสถานะเอกสารเราก็เลือกสร้างเอกสารใบต่อไปตามที่เราต้องการเลยค่ะเช่นเราจะส่งสินค้าให้ลูกค้าเลยก็เลือกออกใบส่งสินค้า/ใบแจ้งหนี้/ใบกำกับภาษีตรงนี้นะคะรายละเอียดทั้งหมดก็จะขึ้นมาให้หมดเลยค่ะเราก็เช็ควันที่ให้ตรงกับวันที่ที่ได้ส่งของนะคะและถ้าข้อมูลส่วนอื่นไม่มีอะไรแก้ไขเราก็แค่กดบันทึกเอกสารเราก็จะได้ใบกำกับภาษีพร้อมส่งให้กับลูกค้าแล้วนะคะซึ่งถ้าเชื่อมต่อ e-tag invoice by email กับ For Account ก็สามารถส่งให้กับลูกค้าโดยไม่ต้องปริ้นหรือส่งจดหมายอีกต่อไปแล้วค่ะเอกสารใบเสนอราคาของเราจะกลายเป็นดำเนินการแล้วให้เรากดไปที่ใบกำกับภาษีนะคะก็จะเจอกับเอกสารที่เราสร้างไว้เมื่อตะกี้หากเราส่งสินค้าและลูกค้ามีการชำระเงินมาแล้วเราก็แค่เปลี่ยนสถานะจากใบกำกับภาษีนี้ไปเป็นใบเสร็จรับเงินเราก็เปลี่ยนวันที่ให้ตรงกับวันที่ลูกค้าจ่ายชำระเงินเข้ามานะคะแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะขั้นตอนสุดท้ายเราต้องทำการกดเพิ่มการชำระเงินด้วยนะคะอันนี้ห้ามลืมเลยค่ะเพื่อที่จะได้รู้ว่าลูกค้าจ่ายเงินเรามาในช่องทางใดค่ะแค่นี้เราก็สามารถเริ่มสร้างเอกสารกันได้แบบง่ายๆแล้วนะคะแต่เราไม่จำเป็นต้องเริ่มจากการออกเอกสารใบเสนอราคาเสมอไปก็ได้ค่ะหากเรามีการพูดคุยกับลูกค้าและมีการส่งสินค้าเลยเราก็สามารถออกใบส่งสินค้า/ใบกำกับภาษีเลยได้เช่นกันนะคะต่อมาลองไปดูฝั่งของการซื้อสินค้ามาเติมสต็อกกันบ้างดีกว่าค่ะเพียงแค่เข้าที่เมนูซื้อตรงนี้นะคะแล้วก็เริ่มกันที่ใบสั่งซื้อหรือที่หลายคนเรียกว่าใบ PO นั่นแหละค่ะเราก็ใส่ชื่อของผู้จำหน่ายที่เราจะสั่งของเขาไปในช่องนี้นะคะถ้ายังไม่มีก็สามารถเพิ่มรายชื่อเข้ามาได้ค่ะแต่ตัวอย่างวันนี้แม่ขอเลือกที่มีอยู่แล้วแบบนี้นะคะแล้วก็มาดูวันที่ที่เราจะสั่งนะคะก็คือวันที่ปัจจุบันหรือวันที่เราจะทำย้อนหลังก็ได้ค่ะแล้วก็เลื่อนมาระบุสินค้าที่เราจะสั่งค่ะตัวอย่างก็เป็นสินค้าที่เราสร้างไว้เมื่อกี้แล้วกันนะคะจำนวนเท่าไหร่ที่เราจะซื้อก็ระบุไปค่ะแล้วก็กดบันทึกเอกสารได้เลยนะคะลองกดพิมพ์ดูก็สามารถส่งใบสั่งซื้อนี้ให้ซัพพลายเออร์ได้เลยค่ะเราก็กดปิดหน้าต่างนะคะพอจะรับสินค้าเข้ามาเราก็แค่กดที่สถานะรออนุมัติตรงนี้ค่ะแล้วก็เลือกไปที่สร้างใบรับสินค้าได้เลยค่ะข้อมูลจะขึ้นมาให้นะคะเราก็แค่เปลี่ยนวันที่ให้ตรงกับวันที่เราได้รับสินค้าถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงก็กดบันทึกได้เลยค่ะเมื่อสั่งสินค้ามาแล้วก็ต้องจ่ายเงินด้วยใช่ไหมคะในใบรับสินค้านี้เราสามารถกดเพิ่มการชำระเงินได้ด้วยค่ะจากนั้นก็เลือกช่องทางที่เราจ่ายไปได้เลยนะคะเช่นการโอนออกจากบัญชีไหนก็เลือกแล้วบันทึกได้เลยค่ะแต่นอกจากการจ่ายเงินค่าสินค้าเพื่อนำมาเติมสต็อกแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะมีค่าใช้จ่ายอื่นๆอย่างเช่นค่าใช้จ่ายในออฟฟิศด้วยถูกไหมคะดังนั้นเวลาเราเกิดค่าใช้จ่ายเหล่านี้เราก็จะต้องได้รับใบกำกับภาษีหรือใบเสร็จรับเงินจากซัพพลายเออร์มาก่อนฉะนั้นเรามาบันทึกเอกสารค่าใช้จ่ายที่ได้รับในเมนูค่าใช้จ่ายกันเลยดีกว่าค่ะจริงๆก็ง่ายมากนะคะเพียงเรากดไปที่เมนูค่าใช้จ่ายตรงนี้ค่ะแล้วก็กดสร้างใหม่เหมือนเดิมเลยค่ะแล้วก็มาเลือกสร้างเอกสารค่าใช้จ่ายนะคะเข้ามาแล้วหน้าตาก็จะคล้ายๆกันกับเมนูอื่นเลยค่ะเราก็มาใส่ผู้จำหน่ายเลยนะคะก็คือคนที่เราไปซื้อของมาหรือรับบริการมาค่ะเช่นบริษัทตัวอย่างจำกัดนี้นะคะแล้วก็มาใส่วันที่ให้ตรงกับใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีที่เราได้รับมานะคะเช่นซื้อมาวันที่1 กันยายนสกุลเงินนี้ก็เลือกได้ด้วยนะคะกรณีที่เรามีค่าใช้จ่ายจากต่างประเทศเสร็จแล้วก็มาใส่รายละเอียดนะคะว่าเราจ่ายเงินค่าอะไรไปเช่นจ้างทำภาพกราฟิกลง Facebook เป็นจำนวนเท่าไหร่ราคากี่บาทระบบก็จะคำนวณยอดให้ค่ะจากนั้นมาเลือกที่หมวดหมู่ค่ะ
ว่าค่าใช้จ่ายนี้อยู่ในหมวดไหนซึ่งอันนี้เราจ้างบุคคลก็ถือเป็นค่าบริการใช่ไหมคะเราก็พิมพ์คำว่าจ้างไปเลยค่ะนี่ค่ะก็จะขึ้นหมวดหมู่มาให้เลยนะคะเราก็กดเลือกค่าจ้าง/ค่าบริการนี้ได้เลยค่ะเสร็จแล้วก็กดบันทึกเอกสารนะคะอย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเรามาบันทึกใบเสร็จย้อนหลังใช่ไหมคะฉะนั้นก็แปลว่าเราจ่ายเงินไปแล้วแปลว่าเราต้องกดชำระเงินค่ะก็เลื่อนลงมาตรงด้านล่างแล้วกดเพิ่มการชำระเงินนะคะป๊อปอัพที่ขึ้นมานี้นะคะเราสามารถกดหักหน้าที่จ่ายได้ค่ะเพราะเมื่อกี้คือค่าบริการก็ต้องหักหน้าที่จ่ายไว้ด้วยใช่ไหมคะติ๊กไปปุ๊บระบบจะเลือกให้อัตโนมัติเลยค่ะว่าต้องออกแบบฟอร์มอะไรเราก็มาเลือกการชำระเงินนะคะว่าเราจ่ายออกไปด้วยวิธีใดเช่นการโอนเงินจากนั้นเลือกบัญชีธนาคารบริษัทว่าเราจ่ายไปด้วยบัญชีไหนนะคะแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะเห็นป๊อปอัพตรงนี้ไหมคะว่าระบบจะมีคำว่าสร้างเอกสารหักหน้าที่จ่ายเรียบร้อยแล้วความพิเศษก็คือเมื่อเรากดไปที่เมนูหักหน้าที่จ่ายเอกสารหนังสือรับรองหักหน้าที่จ่ายก็จะสร้างให้อัตโนมัติเลยค่ะกดพิมพ์ดูก็จะเป็นเอกสารที่สามารถส่งให้ผู้จำหน่ายหรือผู้ที่ถูกหักหน้าที่จ่ายได้เลยนะคะและสำหรับเอกสารค่าใช้จ่ายนี้นะคะถ้ากิจการใดที่จดทะเบียนภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วได้รับเอกสารใบกำกับภาษีเต็มรูปจากซัพพลายเออร์สามารถคลิกที่แท็บข้อมูลใบกำกับภาษีที่ได้รับท้ายเอกสารค่าใช้จ่ายนี้ได้เลยแล้วก็เพิ่มข้อมูลเอกสารที่เราได้รับมาซึ่งก็ได้แก่เลขที่เอกสารนั่นเองค่ะใครอยากแนบภาพเข้าไปด้วยก็ทำได้เลยนะคะระบบจะเก็บข้อมูลภาษีซื้อนี้เพื่อนำไปเตรียมข้อมูลยื่นนำส่งภาษีให้ค่ะซึ่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งรายได้หรือค่าใช้จ่ายเพียงทำตามขั้นตอนที่ไมค์สอนข้างต้นระบบจะทำการบันทึกบัญชีหลังบ้านตามคู่บัญชีที่ถูกต้องให้อัตโนมัติเลยค่ะซึ่งหากท่านใดอาจจะยังไม่มีพื้นฐานด้านบัญชีก็สามารถใช้ For Account เป็นตัวช่วยในธุรกิจของคุณได้นะคะโดยหลังจากที่เรามีการบันทึกทั้งฝั่งรายได้และค่าใช้จ่ายไปแล้วระบบจะมีการสรุปผลให้เป็นรายงานค่ะก็เข้าไปที่เมนูรายงานตรงนี้นะคะนี่ค่ะจะมีรายงานให้ดูเยอะมากๆตัวอย่างเช่นรายงานยอดขายนี้นะคะเราก็แค่กดเลือกช่วงเวลาที่ต้องการดูและกดปุ่มแสดงผลรายงานได้เลยค่ะเอกสารต่างๆที่เราเปิดไว้ในเมนูใบกำกับภาษีใบเสร็จรับเงินหรือขายเงินสดจะแสดงขึ้นมานะคะเราสามารถดาวน์โหลดรายงานนี้เป็น Excel ออกไปวิเคราะห์ต่อได้ด้วยค่ะแต่ละรายงานก็จะมีย่อยๆมาให้เลือกนะคะทั้งรายงานซื้อค่าใช้จ่ายโปรเจกต์สินค้าคงเหลือภาษีและบัญชีค่ะต่อมาเป็นส่วนของภาษีกันบ้างนะคะเราสามารถเข้าไปที่เมนูบริหารบัญชีรูปกระเป๋านี้แล้วกดที่เมนูบริหารภาษีมูลค่าเพิ่มจากนั้นเลือกจัดการเอกสารภาษีซื้อได้เลยนะคะซึ่งตรงนี้จะเป็นเมนูที่ให้เราเตรียมแบบยื่นเพื่อนำข้อมูลไปยื่นแบบภาษีที่หน้าเว็บไซต์กรมสรรพากรอีกทีนะคะโดยค่าใช้จ่ายที่มีภาษีทั้งหมดที่เราได้บันทึกในเมนูค่าใช้จ่ายและใบรับสินค้าในสถานะอนุมัติดำเนินการแล้วหรือชำระเงินแล้วจะดึงมาที่เมนูนี้โดยอัตโนมัติเลยค่ะตัวอย่างเช่นบริษัทตัวอย่างจำกัดที่เราบันทึกไปเมื่อกี้นะคะจริงๆเราสามารถมากดรับใบกำกับภาษีจากเมนูนี้ก็ได้ค่ะแต่เมื่อกี้เราทำไว้แล้วสถานะก็เลยจะเป็นรับใบกำกับภาษีแล้วแบบนี้นะคะถัดมาเมนูต่อไปคือยื่นแบบภาษีรายเดือนนะคะเราก็มาทำตามขั้นตอนเรียงลงมาได้เลยค่ะแล้วก็กดปุ่มสร้างแบบยื่นภาษีรายเดือนได้เลยค่ะจากนั้นก็มาเลือกเดือนภาษีที่เราจะยื่นส่วนใหญ่ก็จะเป็นเดือนที่ผ่านมาใช่ไหมคะระบบจะขึ้นข้อมูลเอกสารที่เรากดรับใบกำกับภาษีแล้วมาให้และบอกไว้ด้วยค่ะว่าใช้สิทธิภาษีซื้อนี้ได้ถึงวันไหนเพราะสามารถเก็บไว้ใช้ได้ถึง6เดือนนะคะส่วนมูลค่าภาษีขายด้านขวาตรงนี้ระบบจะดึงมาให้อัตโนมัติจากใบกำกับภาษีที่เราเปิดในเดือนนั้นๆค่ะเราก็แค่รีเช็คแล้วติ๊กเลือกข้างหน้าเอกสารได้เลยค่ะมูลค่าภาษีซื้อจะแสดงให้ด้านขวานี้นะคะและจะมียอดภาษีที่ต้องชำระให้เลยค่ะเสร็จแล้วก็บันทึกแบบยื่นภาษีรายเดือนได้เลยนะคะนี่ค่ะข้อมูลป๊อปอัพขึ้นมานี้นะคะคือข้อมูลที่เราจะเอาไปใช้กรอกในแบบพพ30
ในหน้าเว็บไซต์ของกรมสรรพากรตอนที่เราจะยื่นแบบภาษีมูลค่าเพิ่มนั่นเองค่ะพอเราไปยื่นแบบภาษีและชำระเงินเรียบร้อยแล้วก็กลับมาที่เมนูนี้แล้วก็เปลี่ยนสถานะรายการนี้ว่ายื่นแบบภาษีแล้วก็ระบุวิธีการชำระภาษีที่เราจ่ายไปเช่นเงินสดแบบนี้ก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะจากนั้นกดบันทึกก็เป็นอันเสร็จขั้นตอนแล้วค่ะพอเรามีการยื่นแบบภาษีแล้วก็มาดูรายงานภาษีซื้อตรงนี้ได้แล้วนะคะแค่กดแสดงผลรายงานก็จะขึ้นข้อมูลมาให้เลยนะคะรายงานภาษีขายก็เช่นกันค่ะแค่กดแสดงผลรายงานก็จะมีข้อมูลขึ้นมาให้อัตโนมัติเลยค่ะต่อมาเป็นฝั่งการยื่นหักหน้าที่จ่ายออนไลน์ค่ะซึ่งเดือนภาษีจะเป็นเดือนก่อนหน้าเสมอนะคะแล้วเราก็เลือกแบบว่าเป็นยื่นแบบพงด.อะไรแล้วกดแสดงผลรายงานซึ่งบางเดือนที่ไม่มีการหักอะไรใครไว้ก็ไม่ต้องนำไปยื่นค่ะอย่างเดือนนี้เรามีแค่พงด53ก็โหลดไฟล์ txt ออกมาแล้วก็ไปแปลงไฟล์ในโปรแกรม RDPrep เพื่อนำส่งไฟล์ที่ได้ไปยื่นแบบภาษีหักหน้าที่จ่ายออนไลน์ได้เลยค่ะภาพรวมการทำงานของ For Account ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะคะแต่ก็ยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอีกตามนี้เลยค่ะเมื่อเรากดที่ปุ่มเลือกแอปพลิเคชันตรงนี้นะคะก็จะมีเมนูอื่นๆให้เราใช้งานเพิ่มเติมเริ่มที่ Payroll โปรแกรมเงินเดือนก่อนเลยค่ะซึ่งก่อนที่เราจะสร้างรายการเงินเดือนเราต้องไปที่เมนูการตั้งค่าก่อนค่ะโดยเราต้องมาตั้งค่าบัญชีเงินเดือนก่อนนะคะว่าจะใช้บัญชีไหนจ่ายเงินเดือนค่ะซึ่งสำหรับ For Account Payroll หากเรามีการจ่ายชำระเงินเดือนพนักงานกับธนาคารกสิกรไทยธนาคารไทยพาณิชย์และธนาคารกรุงศรีก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์จ่ายเงินเดือนจากระบบเพื่อนำไปอัปโหลดบนหน้าเว็บไซต์ของแต่ละธนาคารเพื่อจ่ายเงินเดือนพนักงานทีเดียวหลายๆคนได้เลยนะคะและพิเศษกว่านั้นสำหรับธนาคารกสิกรไทยเราสามารถเชื่อมต่อระบบ K-Cash Connect Plus เพื่อทำการอนุมัติจ่ายเงินจากบนระบบ For Account Payroll โดยไม่ต้องอัปโหลดไฟล์ใหม่สะดวกตั้งแต่การสร้างรายการไปจนถึงการจ่ายเงินเดือนเลยนะคะทีนี้กลับมาที่หน้าตั้งค่าค่ะสมมุติเราจ่ายเงินเดือนด้วยบัญชีธนาคารกสิกรไทยธรรมดาก็เลือกบัญชีนี้เลยนะคะจากนั้นก็มากดเลือกสำหรับบริษัทที่มีพนักงานต้องมีการขึ้นสิทธิประกันสังคมให้พนักงานอยู่แล้วเราก็แค่ใส่เลขที่นายจ้าง10หลักและลำดับที่สาขาสำนักงานใหญ่ให้ใส่เลข0 6ตัวค่ะจากนั้นกดบันทึกได้เลยนะคะถัดมาก็มาบันทึกรายชื่อพนักงานที่เมนูนี้ค่ะให้กดที่สร้างใหม่ปุ่มสีเขียวนี้นะคะและระบบก็จะมีช่องให้กรอกข้อมูลขึ้นมาแบบนี้ค่ะเราก็กรอกเฉพาะที่เป็น requirement field ก็พอค่ะเริ่มที่รหัสพนักงานนะคะเช่น MKT01 ชื่อพนักงานเช่นนางสาวไมล์นามสกุลยอดเยี่ยมตรงภาษาอังกฤษนี้ด้วยนะคะแล้วก็เลขที่บัตรประชาชนค่ะแผนกอะไรถ้ายังไม่มีก็กดสร้างแผนกจากตรงนี้ได้นะคะเช่น Marketing แล้วก็บันทึกแผนกเลยค่ะตำแหน่งอะไรก็ระบุไว้ได้นะคะวันที่จ้างงานเป็นวันที่เท่าไหร่สมมุติจ้างมานานแล้วตั้งแต่1 มกราคมปีนี้ก็กดเลือกเลยค่ะประเภทพนักงานเป็นรายเดือนหรือรายวันเงินเดือนเท่าไหร่ระบบจะคำนวณประกันสังคมและหักหน้าที่จ่ายเบื้องต้นไว้ให้ด้วยนะคะและเห็นข้างขวานี้ไหมคะให้มาติ๊กที่อยู่ตามบัตรประจำตัวประชาชนตรงนี้ค่ะก็กรอกเลขที่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดและรหัสไปรษณีย์ไปได้เลยค่ะส่วนสุดท้ายคือข้อมูลการชำระเงินค่ะเมื่อกี้ที่เราตั้งธนาคารจ่ายเงินเดือนไว้ว่ากสิกรไทยฉะนั้นพนักงานก็ควรจะต้องใช้ธนาคารเดียวกันนะคะเลขที่บัญชีอะไรก็กรอกไปค่ะกรอกหมดแล้วก็บันทึกและปิดได้เลยค่ะนี่นะคะรายชื่อพนักงานก็จะเพิ่มเข้ามาให้แล้วค่ะลองกดเข้าไปดูถ้าเราอยากแก้ไขข้อมูลอื่นๆก็มาเลือกตรงแคปซูลด้านบนนี้นะคะว่าจะแก้ไขอะไรเช่นถ้าจะเลิกจ้างก็กดแก้ไขที่ตำแหน่งและเงินเดือนตรงนี้นะคะหรือต้องการแนบเอกสารประกอบเข้าไปก็มาแนบที่แท็บนี้ค่ะทีนี้เรามากดสร้างรายการเงินเดือนกันดีกว่าค่ะเราก็แค่กดสร้างใหม่แล้วก็เลือกเป็นพนักงานรายเดือนจ่ายด้วยเงินโอนนะคะแล้วก็กดสร้างรายการเงินเดือนเลยค่ะระบบก็จะขึ้นรายชื่อพนักงานมาให้เราก็แค่เช็ควันที่แล้ววันที่ชำระนะคะ
จากนั้นกดบันทึกเอกสารได้เลยค่ะและกรณีที่เราจ่ายไปแล้วเราต้องมาเพิ่มการชำระเงินที่ด้านล่างนี้นะคะและรีเช็คข้อมูลอีกรอบจากนั้นกดยืนยันการจ่ายเงินเดือนได้เลยค่ะแล้วพอเราคลิกที่จุด3จุดหลังรายชื่อพนักงานก็สามารถกดพิมพ์สลิปเงินเดือนออกมาได้เลยนะคะหรือวิธีที่ง่ายกว่านั้นค่ะถ้าเราจ่ายเงินเดือนพนักงานหลายคนเรากดปิดหน้าต่างแล้วกดที่จุด3จุดที่รายการเงินเดือนตรงนี้จากนั้นก็กดส่งอีเมลสลิปเงินเดือนทั้งหมดนี้ให้พนักงานในครั้งเดียวได้เลยค่ะพอเราจ่ายเงินเดือนพนักงานแล้วก็ต้องไปยื่นภาษีเงินเดือนด้วยนะคะเราก็ไปที่เมนูรายงานเลยค่ะที่รายงานเงินเดือน/ค่าจ้างเมื่อเรากดแสดงผลรายงานก็สามารถดาวน์โหลดไฟล์พงด1เพื่อนำไปแปลงไฟล์ที่โปรแกรม RDPrep แล้วก็นำไปยื่นแบบภาษีออนไลน์ได้เหมือนกับหักหน้าที่จ่ายเลยค่ะจ่ายเงินเดือนไปแล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งที่น่าสนใจมากๆสำหรับคนที่มีค่าใช้จ่ายเยอะมากและต้องการใช้ AI มาลดระยะเวลาในการทำงานก็คือ AutoKey ค่ะ AutoKey คือโปรแกรมสแกนบิลอัตโนมัติเพื่อนำมาบันทึกค่าใช้จ่ายกันแบบง่ายๆเลยค่ะเราก็กดที่ปุ่มเลือกแอปตรงนี้เหมือนเดิมค่ะแล้วกดที่ AutoKey สีชมพูนี้นะคะเมื่อเข้ามาแล้วจะเจอกับหน้าตาฟังก์ชันแบบนี้ให้เราอัปโหลดเอกสารใบเสร็จหรือใบกำกับภาษีที่ได้รับมาจากซัพพลายเออร์แล้วรอให้ระบบประมวลผลสักครู่นะคะก็จะมีแถบสีชมพูแบบนี้ขึ้นมาให้ทันทีเลยค่ะและแถบขวามือนี้นะคะจะเป็นข้อมูลที่ระบบแกะมาได้จากเอกสารที่เราอัปโหลดลงไปค่ะเราก็สามารถกดที่แถบชมพูเพื่อให้ระบบนำไปจับกับช่องข้อมูลได้เลยนะคะหน้าที่ของเราก็คือรีเช็คข้อมูลและมาเลือกประเภทค่าใช้จ่ายให้อยู่ในประเภทที่ถูกต้องรวมถึงใส่รายละเอียดลงไปค่ะและบันทึกค่าใช้จ่ายได้เลยนะคะและถ้าเราอยากรู้ว่าเอกสารเมื่อกี้นี้ไปอยู่ไหนเราก็กดที่ประวัติค่าใช้จ่ายตรงนี้เลยค่ะพอเรากดที่เลขค่าใช้จ่ายตรงนี้ก็จะเข้าไปที่เมนูค่าใช้จ่ายให้ทันทีเราก็แค่มาบันทึกการชำระเงินด้านล่างนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะสุดท้ายเลยนะคะถ้าต้องการเชื่อมต่อกับระบบอื่นๆภายนอกให้เรามากดที่เมนู My Platform ค่ะ For Account สามารถเชื่อมต่อแพลตฟอร์มร้านค้าออนไลน์ได้ทั้ง Lazada, Shopee และ TikTok Shop เลยนะคะเพื่อนำข้อมูลจากแพลตฟอร์มนั้นมาลงบัญชีและตัดสต็อกแบบอัตโนมัติค่ะกลับมาที่หน้า For Account อีกทีนะคะเราสามารถดูงบการเงินได้ที่เมนูบริหารบัญชีและดูรายงานด้านบัญชีตรงนี้ค่ะซึ่งก็จะมีทั้งงบทดลองงบกำไรขาดทุนและงบฐานะการเงินเลยค่ะตัวอย่างเช่นงบกำไรขาดทุนนะคะเราก็กดแสดงผลรายงานและสามารถกดเปรียบเทียบกับรอบระยะเวลาก่อนหน้าได้ด้วยนะคะว่าเราจะเทียบกับปีไหนนี้ค่ะก็จะมีรายงานเปรียบเทียบขึ้นมาให้นะคะพร้อมทั้งมีผลต่างให้ดูด้วยค่ะว่าแต่ละรายการมากขึ้นหรือลดลงและทั้งหมดนี้นะคะก็คือภาพรวมคร่าวๆของโปรแกรมบัญชีออนไลน์ For Account ค่ะซึ่งจริงๆแล้วเลยยังมีฟังก์ชันอื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายไม่ว่าจะเป็นการจัดการด้านสินทรัพย์ฟังก์ชันของนักบัญชีและการจัดการเอกสารที่ซับซ้อนมากยิ่งขึ้นนะคะหากใครที่สนใจก็สามารถลองใช้งานและทำตามที่ไมค์สอนข้างต้นได้เลยค่ะแต่ถ้าใครทดลองใช้งานแล้วเกิดคำถามเพิ่มเติมไม่รู้จะถามใครก็ไม่ต้องกังวลไปนะคะเพราะเรามีทีมงานนักบัญชีที่จะคอยดูแลทุกท่านตลอด365วันตั้งแต่ 8 โมงเช้าจนถึง 4 ทุ่มหรือจะเข้ามาดูใน YouTube Channel นี้แล้วกด Playlist สอนการใช้งาน For Account ได้เช่นกันนะคะ For Account โปรแกรมบัญชีออนไลน์ใช้งานง่ายสำหรับนักธุรกิจยุคใหม่เราจะช่วยให้ผู้ประกอบการไทยประสบความสำเร็จด้วยเทคโนโลยีและความรู้ที่เข้าถึงง่ายค่ะ